กลางทุ่งหญ้ากว้างใกล้กับป่าเขาแห่งหนึ่งมีสองพ่อลูกคู่หนึ่งกำลังเลี้ยงวัวอยู่ผู้เป็นพ่อนั้นมีชื่อว่าราอิมส่วนลูกชายมีชื่อว่าชามันทั้งสองเป็นคนยากจนและได้มารับจ้างเลี้ยงฝูงวัวให้กับเศรษฐีคนหนึ่งเศรษฐีเจ้าของฝูงวัวได้ส่งคนทั้งสองมาอาศัยอยู่ในกระท่อมกลางทุ่งกว้างซึ่งเป็นที่สำหรับเลี้ยงวัวที่นั่นมีคอกวัวใหญ่และมีทุ่งหญ้าไว้เลี้ยงดูฝูงวัวราอิมนั้นรู้สึกดีใจที่มีงานทำเพราะมันทำให้ตัวเขาไม่ต้องพาลูกชายเดินทางร่อนเร่ไปเรื่อยๆเหมือนกับที่ผ่านมาแต่ลูกชายของเขากลับไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นักเพราะเขาเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วและอยากจะมีชีวิตอยู่ในเมืองแม้ว่าจะต้องเป็นขอทานอยู่ในเมืองใหญ่ก็ตามพ่อรู้ว่าเจ้าไม่ชอบสิ่งนี้แต่มันดีที่สุดแล้วลูกเอ๋ยข้าไม่อยากอยู่ที่นี่ไม่เห็นจะมีอะไรเลยมีแต่ฝูงวัวทุ่งหญ้าป่าเขาข้าเบื่อแม้จะไม่ชอบใจแต่ชามันก็จำเป็นต้องอยู่ช่วยงานผู้เป็นพ่อที่จริงเขาอยากจะแยกตัวออกจากพ่อแล้วไปใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการแต่เขาก็ตัดใจทำแบบนั้นไม่ได้เพราะยังรู้สึกเป็นห่วงพ่ออยู่ชายหนุ่มจึงจำใจอาศัยอยู่กับพ่อและคอยดูแลเลี้ยงวัวฝูงนั้นเรื่อยมาวัวฝูงที่ราอิมและชามันช่วยกันเลี้ยงนั้นพวกเขาจะต้องคอยต้อนให้มันออกไปกินหญ้าอยู่ในทุ่งและยังต้องช่วยกันเก็บกวาดก้อนอึของมันด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ชามันรังเกียจที่สุดคือถ้ามีวัวเพียงไม่กี่ตัวเขาก็คงจะไม่รู้สึกอะไรแต่นี่วัวเป็นฝูงและทุกตัวก็ขับถ่ายเรี่ยราดตามประสาวัวราอิมกับชามันจึงต้องคอยเก็บกวาดอึของวัวไปกองรวมกันไว้ที่ชายป่าและจะมีพ่อค้ามารับซื้ออึวัวไปอีกทอดหนึ่งอึเรี่ยราดไม่เกรงใจกันเลยนะเจ้าวัวชามันนั้นจะบ่นอยู่ทุกวันเมื่อถึงเวลาเก็บกวาดอึวัวบางวันเขาต้องเก็บกวาดและขนอึไปที่ชายป่าคนเดียวเพราะราอิมนั้นปวดแข้งปวดขาช่วยทำงานด้วยไม่ได้ชามันนั้นไม่อยากจะทำเลยแต่ก็จำใจต้องทำพอต้องดูแลวัวมากมายและเก็บกวาดอึของมันด้วยเขาก็กลายเป็นคนไม่รักวัวไปเลยแต่ในฝูงนั้นก็ยังมีวัวอยู่3 ตัวที่ชามันชอบมากเพราะมันไม่ค่อยอึไม่ค่อยขับถ่ายแถมยังอยู่อย่างหงอยๆเงียบๆอีกไล่ให้ไปกินหญ้ามันก็ไปชามันสังเกตเห็นว่ามันไม่ค่อยกินหญ้าไม่ค่อยดื่มน้ำจึงทำให้วัวทั้ง3 ตัวนั้นผอมแกลนแต่ก็เป็นวัวที่ว่าง่ายเมื่อไล่ให้กลับเข้าคอกพวกมันก็เดินก้มหน้ากลับไปข้าชอบใจเจ้าวัว3 ตัวนี้จังมันเป็นวัวที่ไม่สมบูรณ์อีกไม่นานก็คงจะตายแล้วราอิมคอยดูแลเอาใจใส่วัวทั้ง3 ตัวเป็นอย่างดีแต่ไม่ว่าจะดูแลอย่างไรมันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมคือไม่ค่อยกินหญ้าอยู่อย่างหงอยๆซึมๆแต่ชามันนั้นไม่ได้สนใจเขาแค่รู้สึกชอบวัว3 ตัวนั่นเพราะมันไม่ค่อยขับถ่ายให้เขาต้องเก็บกวาดและบางวันที่ราอิมมายืนดูชามันเก็บกวาดอึวัวเขาก็มักจะได้ยินชามันพูดบ่นออกมานี่ถ้าอึวัวเป็นทองคำก็คงจะดีนะพ่อมันก็เป็นเงินเป็นทองให้เจ้าของเขาอยู่แล้วนี่ข้าหมายถึงถ้ามันอึออกมาเป็นทองคำก็คงจะดีข้าจะได้เอามันไปขายอยู่มาวันหนึ่งอยู่ๆเจ้าของวัวก็เดินทางมาที่กระท่อมและบอกราอิมกับชามันว่าเขาจะเลิกจ้างทั้ง2 คนเพราะได้ขายวัวทั้งหมดนั้นให้คนอื่นไปแล้วราอิมรู้สึกใจหายอย่างที่สุดเพราะอยู่เลี้ยงวัวมาก็หลายเดือนและชีวิตก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วด้วยแต่เขาก็ต้องยอมรับและพร้อมจะไปจากทุ่งกว้างแห่งนี้ก่อนจากกันเจ้าของวัวได้จ่ายค่าแรงให้กับเขาและลูกชายและได้ยกวัวขี้เหร่ทั้ง3 ตัวนั้นให้กับราอิมด้วยถ้าเจ้าต้องการข้าก็จะยกให้เจ้าโดยไม่คิดราคาเลยได้ข้าต้องการขอบคุณท่านเศรษฐีราอิมและชามันเดินทางออกจากทุ่งกว้างไปพร้อมกับวัวผอมๆ3 ตัวซึ่งชามันนั้นไม่ชอบใจเลย
และไม่พอใจเจ้าของวัวด้วยที่ยกวัวขี้เหร่ให้แทนที่จะเป็นวัวตัวสวยๆเขาบ่นปอดแปดไปตลอดทางจนราอิมต้องเอ็ดให้และสั่งสอนลูกชายว่าให้เจียมตัวอย่ามีใจอยากได้จนมากเกินไปเจ้าของเขาให้วัว3 ตัวมาโดยไม่คิดราคาก็นับว่าโชคดีแล้วเพราะวัวทั้ง3 ตัวนี้แม้จะขี้ริ้วขี้เหร่แต่เขากับชามันก็ไม่มีทางไปหาซื้อมาจากใครๆได้และถ้าตั้งใจเลี้ยงมันอย่างดีวัวทั้ง3 ตัวก็อาจจะเติบโตแข็งแรงก็เป็นได้มันไม่ดีไปกว่านี้หรอกพ่อแล้วอยู่ดูแลมันมาตั้งหลายเดือนมันก็เหมือนเดิมเดี๋ยวมันก็ตายราอิมสายหัวกับคำพูดของลูกชายและจูงวัวทั้ง3 ตัวเดินทางต่อไปราอิมพาลูกชายเดินทางร่อนเร่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าใกล้เขตของเมืองพาราณสีพวกเขาพบทุ่งหญ้าที่พอจะเลี้ยงวัวได้เขากับชามันเลยช่วยกันสร้างกระท่อมและพักอาศัยอยู่ที่นั่นพร้อมกับเลี้ยงวัวไปด้วยเมื่อไม่มีงานทำแต่มีวัวที่ต้องเลี้ยงราอิมจึงได้ให้ชามันเข้าไปหางานทำในเมืองพาราณสีส่วนตัวเขาเองก็จะเลี้ยงวัวอยู่ข้างๆกระท่อมชามันนั้นออกไปหางานทำด้วยความเต็มใจเพราะเขาชอบที่จะเข้าเมืองอยู่แล้ววันไหนได้งานรับจ้างเขาก็ทำวันไหนไม่มีคนจ้างเขาก็นั่งขอทานไปเรื่อยๆทั้ง2 พ่อลูกต่อสู้ชีวิตกันเรื่อยมาจนกระทั่งวันหนึ่งราอิมเกิดไม่สบายและไม่สามารถออกไปเลี้ยงวัวได้เขาเลยวานให้ชามันไปเลี้ยงวัวแทนเขาแต่ชามันบ่ายเบี่ยงและบอกว่าอยากเข้าไปขอทานในเมืองมากกว่านาข้ารู้ว่าเองชอบไปขอทานแต่ช่วยพ่อสักวันหนึ่งเถอะชามันเลยจำใจต้องเอาวัวไปเลี้ยงแทนพ่อและวันนั้นเขาต้องพาวัวไปเลี้ยงที่ทุ่งหญ้าไกลออกไปเพราะไม่ค่อยมีหญ้าที่ใกล้ๆกระท่อมให้วัวกินแล้วชามันพาวัวไปถึงลานกว้างแห่งหนึ่งที่นั่นดูร่มรื่นและพอจะมีหญ้าให้วัวกินเขาเลยปล่อยให้วัวกินหญ้าไปเรื่อยๆส่วนตัวเขานั้นก็ได้เอนนอนที่ต้นไม้ใหญ่ชามันนอนมองวัวทั้ง3 ตัวไปเรื่อยๆจนกระทั่งตาเริ่มปลือและพลอยหลับไปแล้วเขาก็ฝันว่ามีชายแก่คนหนึ่งมาบอกกับเขาว่าจงไปหาหญ้าวิเศษมาให้วัวกินในฝันนั้นชามันได้ถามชายแก่คนนั้นว่าทำไมเขาจะต้องไปหาหญ้าวิเศษมาให้วัวกินด้วยเพราะเขาไม่รู้จักและหญ้าวิเศษก็คงจะไม่มีหรอกชายแก่คนนั้นจึงชี้นิ้วมาที่มือของเขาจากนั้นชามันก็ตกใจตื่นชายหนุ่มนั่งทบทวนความฝันและสายหน้ากับฝันประหลาดนั่นหญ้าวิเศษหญ้าอะไรวะชามันก้มลงมองที่มือของเขาและเห็นต้นหญ้าแปลกๆอยู่ในกำมือต้นหญ้านั้นแปลกมากซึ่งเป็นหญ้าที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนชามันนั่งมองพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งก็โยนทิ้งไปไม่นานวัวทั้ง3 ตัวก็เดินมากินหญ้าที่เขาโยนทิ้งพอตกเย็นชามันก็พาวัวกลับมาที่กระท่อมราอิมได้ถามชามันว่าพาวัวไปเลี้ยงที่ไหนพอลูกชายชี้ให้ดูและบอกสถานที่ด้วยราอิมก็แปลกใจเพราะชามันพาวัวไปเลี้ยงไกลมากเลยและสถานที่แถวๆนั้นก็ไม่มีใครไปเพ่นพ่านด้วยคราวหลังเจ้าอย่าไปแถวนั้นอีกนะทำไมล่ะพ่อก็มีคนบอกว่าแถวนั้นมันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครกล้าเข้าไปหรอกชามันสายหน้ากับคำตอบของพ่อและเดินเข้าไปในกระท่อมเขานอนหลับไปจนกระทั่งเช้าและสะดุ้งตกใจตื่นเมื่อได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายของผู้เป็นพ่อชายหนุ่มทำท่าจะต่อว่าพ่อแต่พอเห็นทองคำก้อนเล็กๆ 2-3 ก้อนในมือของพ่อเขาก็ตาโตและถามพ่อว่าไปได้มาจากไหนราอิมบอกลูกชายว่าเขาเข้าไปเก็บกวาดอึของวัวและเห็นว่าอึของวัวนั้นกลายเป็นทองคำเมื่อชามันได้ฟังเขาก็หูผึ่งและคิดถึงความฝันขึ้นมาชามันไม่รอช้าเขารีบวิ่งออกไปแบบไม่คิดชีวิตไม่ฟังเสียงตะโกนถามไถ่ของพ่อเลยชายหนุ่มรีบวิ่งไปยังที่เดิมที่เขาไปนอนหลับอยู่เมื่อวานเมื่อไปถึง
เขาก็รีบค้นหาหญ้าแปลกประหลาดแบบเดียวกับที่เขาโยนทิ้งไปเมื่อวานในที่สุดก็เจอแต่หญ้าประหลาดนั้นก็มีไม่มากนักชามันรีบดึงหญ้าและเดินกลับมาอย่างเร่งรีบจนเหนื่อยหอบและมีเหงื่อไหลย้อยนั่นหญ้าอะไรหรือใหญ่ถึงดูแปลกประหลาดพ่อไม่เคยเห็นชามันได้เล่าความฝันให้พ่อฟังและบอกว่าจะลองเอาให้วัวกินดูถ้าพรุ่งนี้วัวทั้ง3ตัวออกมาเป็นทองคำอีกก็แสดงว่าหญ้าวิเศษนี้นี่แหละที่ทำให้วัวกลายเป็นทองคำทั้งคู่ใจจดใจจ่อไม่ยอมหลับยอมนอนเลยในค่ำคืนนั้นพอถึงเช้ามืดเมื่อวัวออกมาก็เป็นทองคำจริงๆแม้จะเป็นทองคำก้อนเล็กๆแต่ทั้งราอิมและชามันก็ดีใจมากชามันได้นำทองที่มีอยู่ไปขายในเมืองพาราณสีเมื่อได้เงินมาแม้จะไม่มากมายนักแต่ชายหนุ่มก็ดีใจอย่างที่สุดเพราะมันเป็นเงินจำนวนมากสำหรับเขาชามันหาซื้ออาหารดีๆให้ตัวเองและพ่อและเดินทางออกจากเมืองเพื่อกลับไปยังกระท่อมแต่ระหว่างทางเขาได้ไปเจอกับบ่อนการพนันชายหนุ่มนึกอยากสนุกเลยเข้าไปเล่นการพนันจนเงินที่เหลืออยู่หมดเกลี้ยงชามันรู้สึกหงุดหงิดมากที่เล่นจนเสียเงินไปหมดช่างมันเดี๋ยวข้าจะไปหาหญ้าวิเศษมาเยอะๆนับแต่นั้นมาชามันก็คอยดูแลวัวทั้ง3ตัวเป็นอย่างดีโดยที่ราอิมไม่ต้องกำชับหรือบอกอะไรเลยและชายหนุ่มก็ได้นอนเฝ้าพวกมันอยู่ข้างๆคอกวัวเลยทีเดียวพอตกเช้าเขาก็รอคอยให้วัวออกมาเวลาที่เห็นวัวเป็นสีทองหลุดร่วงลงมาเขาก็แทบจะถลาเข้าไปประคองไว้ชามันเป็นคนเก็บวัวทองคำไว้ตลอดและนำไปขายแลกเงินเขาออกไปหาหญ้าประหลาดมาให้วัวกินในทุกๆวันส่วนราอิมนั้นก็รู้สึกมีความสุขขึ้นที่เห็นชามันดูแลวัวเป็นอย่างดีเขาไม่เคยสอบถามว่าทองคำที่นำไปขายได้เงินมาเท่าไหร่เพราะเห็นแค่อาหารที่ลูกชายซื้อมาให้เขาก็สุขใจแล้วเขาได้แต่บอกลูกชายว่าให้ดูแลวัวให้ดีๆและเก็บเงินเก็บทองไว้ให้มากๆเราจะได้มีเงินมีทองเหมือนกับคนอื่นและจะได้สุขสบายกันสักทีได้พ่อข้าจะเลี้ยงดูวัวทั้ง3ตัวเป็นอย่างดีเลยแต่แล้วในเช้าของวันหนึ่งราอิมก็ตกใจจนแทบสิ้นสติเพราะเมื่อเดินไปดูที่คอกวัวเขาก็เห็นชามันนั่งหน้าซีดอยู่วัวทั้ง3ตัวนั้นถูกผ่าท้องและเห็นวัวที่เป็นวัวจริงๆกระจัดกระจายไปทั่วราอิมถามชามันว่าเกิดอะไรขึ้นชายหนุ่มเบาๆว่าเขาแค่อยากจะได้ทองคำเยอะๆ 2-3 วันมานี้เขาได้ออกไปหาหญ้าวิเศษจนมืดค่ำและเอามาให้วัวกินเขาคิดว่าในท้องของวัวนั้นของมันก็คงจะเป็นทองคำด้วยเขาอยากได้ทองทั้งหมดและขายให้ได้เงินมาเยอะๆจะได้ร่ำรวยเสียทีและเจ้ายังมีสิ่งใดปกปิดพ่ออยู่อีกหรือไม่ชามันอ้ำอึ้งอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็บอกพ่อว่าเขาติดการพนันจึงอยากได้วัวทองคำไปขายเพื่อนำเงินมาเล่นพนันที่บ่อนแห่งนั้นราอิมด่าทอลูกชายที่โง่เขลาและโลภมากจนสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลยวัวที่ได้มาเปล่าๆก็ตายไปในตัวของมันก็ไม่ได้เป็นทองคำอย่างที่คิดชามันนั้นไม่ได้โกรธพ่อที่ดุด่าเขาเลยสักนิดเพราะเห็นด้วยกับพ่อทุกอย่างถ้าเขาไม่หลงไปกับการพนันและรอคอยทองคำวันละนิดวันละหน่อยเขากับพ่อก็คงจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้